ไมค์ก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับวันนี้เราจะมาลองไมค์ดูสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ Pro Audio นะครับวันนี้ก็เครื่องหมู่บ้านนะครับจะมาซ้อมรันกันวันนี้นะครับก็เป็น Power Mic รุ่น TWS 1000 นะครับก็ใช้ไมค์แล้วก็มีเปิดเพลงนะครับส่วนตู้ก็2 ใบเป็นของ Tada Pro 15 นิ้วนะครับเป็นเครื่องของหมู่บ้านนะซึ่งก็พ่วงกับสายสเปคคอนนะครับอันนี้คือหัวเขาป่ะก็ต่อไฟธรรมดาเลยนะครับต่อเสียบปลั๊กไฟธรรมดาเลยนะครับก็ถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับไปคือหัวเสียบอะไรเนี่ยหรือต่อสเปคคอนนะนี่คือสายพอดก็เป็นแจ็คนิวทริกอย่างนี้เลยนะส่วนสเปคคอนก็เป็นลีดสายนี่ก็เป็น 1.5 นะครับเป็นเครื่องหมู่บ้านนะครับนี่ไมค์ก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับวันนี้เราจะมาลองไมค์ดูว่าจะมีเสียงดังไหมชึกทดสอบ1 2 3ก็ไมค์ถือว่าดังอยู่นะครับก็เหลือเปิดเพลงซึ่งโทรศัพท์ทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็เป็นแบบส่งสัญญาณเป็นบลูทูธแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูบลูทูธว่าเป็นยังไงนะเครื่องนี้ก็มีระบบบลูทูธนะครับก็ดูเราจะเชื่อมต่อหากันนะเป็นการซ้อมรำงานทอดกฐินนะครับวันที่ 25 ตุลาคม 2568นะบ้านเพชรน้อยอำเภอประทายนะครับเป็นศาลากลางบ้านนะเป็นไม่ใหญ่เท่าทั้งหลายเลยซ้อมนะครับ